ในวันนี้เราจะมาลองตู้ F5R ในราคาไม่เกิน 2,000 กับ5 Multi Effect ยอดนิยมหลักพันยันหลักหมื่นเสียงจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับปัจจุบันนะครับ Multi Effect เนี่ยก็ถือว่ามีการพัฒนานะฮะจนเป็นที่ยอมรับไม่ว่าคุณจะเล่นเป็นอดิเรกหรือว่ามืออาชีพเนี่ยต่างก็ได้รับความนิยมและเอาไปใช้งานกันอย่างแพร่หลายนะครับซึ่งการที่เราจะเค้นประสิทธิภาพของตัวเอฟเฟกต์เราได้ดีเนี่ยเราจะต้องมีตัวมอนิเตอร์ที่ดีครับไม่ว่าจะเป็นหูฟังก็ดีตู้ลำโพงก็ดีหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะปรับผ่านตู้แอมป์นะครับแต่ว่าในยุคนี้เนี่ยผมคิดว่าการปรับผ่านตู้ FR หรือเรียกว่าลำโพง Full Range นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆครับเพราะว่าเราสามารถที่จะปรับ EQ ต่างๆเนี่ยการตอบสนองเนี่ยมันจะออกมาได้อย่างชัดเจนครับผมมองว่ามันดีกว่าตู้แอมป์หรือว่ากว่าหูฟังอีกด้วยนะเพราะว่าอย่างหูฟังเนี่ยการฟังลักษณะที่ว่าเสียงเนี่ยอาจจะไม่ได้ผ่านอากาศสักเท่าไหร่รวมถึงตัวเสียงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีย่านบางย่านเนาะที่เราอาจจะไม่ได้ยินจริงๆเมื่อเราไปเล่นสู่ลำโพง PA หลักเนาะบางคนเนี่ยอาจจะไปปรับกับตู้แอมป์เนาะแต่ว่าการไปปรับกับตู้แอมป์เนี่ยมันก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องครับนั่นก็คือเรื่อง frequency ครับก็คือย่านเสียงเนี่ยบางย่านเช่นย่าน low เนี่ยอาจจะลงได้ไม่ลึกเพียงพอนะครับมันจะไม่เหมือนกับการที่เราไปต่อออก PA เนาะการที่เราจะซื้อตู้ลำโพง PA มาเอาไว้ปรับเอฟเฟกต์ที่บ้านอันนั้นก็อาจจะดูเกินความจำเป็นไปนิดนึงนะครับซึ่งนั่นก็ทำให้ตู้ลำโพง F5R เนี่ยเข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากนะครับกับผู้ที่ใช้งาน Multi Effect ครับต้องบอกไว้ก่อนนะว่าก่อนหน้านี้ตู้ลำโพง F5R เนี่ยที่ออกมาเนี่ยมักจะมีไซส์และขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เกินไปครับแต่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับพวกตู้พวกนี้เนี่ยเริ่มลดไซส์มานะครับทำให้คนที่โอเคอาจจะไม่ได้ต้องการตู้ FR เนี่ยเอาไว้เล่นตามเวทีหรือว่าเอาไว้เล่นแบบสเตจใหญ่ๆเนี่ยคือต้องการเพียงแค่การปรับซาวด์อยู่ที่บ้านเนี่ยตู้เล็กๆเนี่ยก็เริ่มจะตอบโจทย์เยอะขึ้นครับและในวันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำตู้นี้เลยครับนี่คือ M-Wave SP100 ครับตัวนี้เนี่ยเป็นดอกลำโพงที่ขับย่านเสียงแบบ Full Range ครับก็คือขับเสียงได้ทุกย่านเลยโดยตัวเขาเนี่ยยังมาพร้อมกับตู้แอมป์จำลองอีก8โมเดลครับทำให้เราสามารถที่จะใช้ไว้ซ้อมเฉยๆก็ได้นะอาจจะไม่ต้องไปปรับเอฟเฟกต์ก็ได้ต้องการความสะดวกแบบเสียบปุ๊บซ้อมได้ปั๊บเนี่ยเขามีเอฟเฟกต์มาให้และยังมี Modulation Delay Reverb อีกด้วยนะครับตัววัตต์ของเขานะครับจะอยู่ที่10วัตต์และสามารถที่จะต่อเปิดเพลงกับบลูทูธจากมือถือได้อีกนอกจากนั้นเนี่ยเขามีแบตเตอรี่ในตัวครับสามารถใช้งานได้ถึง8ชั่วโมงเลยการชาร์จเนี่ยก็คือง่ายมากครับเราสามารถที่จะนำอะแดปเตอร์ที่เอาไว้ชาร์จมือถือเนี่ยแหละเสียบสาย Type C มานะครับเสียบชาร์จได้เลยความสามารถของ USB ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับตัวนี้เนี่ยยังเป็น OTG เราสามารถที่จะต่ออัดเสียงกับมือถือได้หรือว่าจะต่อกับคอมพิวเตอร์ก็บันทึกเสียงได้ด้วยเช่นกันสำหรับใครบางคนนะครับที่อาจจะมี Multi Effect ที่รุ่นไม่ได้ใหม่มากหรือบางคนอาจจะใช้งานพวก preamp เป็นก้อนๆเนาะแล้วเราก็ต่อเข้ามาเราก็สามารถที่จะถ่ายทำคอนเทนต์หรือว่าจะเก็บเสียงพวกนี้เอาไว้ฟังนะครับเพื่อรีเช็คตัวเองก็ได้ด้วยเช่นกันครับถือว่า USB ที่ให้มาก็มีประโยชน์มากๆในส่วนของตัวปุ่มปรับต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีปุ่มปรับตรงนี้นะครับนี่คือตัวเอาไว้เลือกนะครับว่าเราอยากจะเลือกแอมป์เป็นตู้ไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาที่แก๊กแรกเนี่ยมันจะเป็นการบายพาสเพราะฉะนั้นตู้นี้เนี่ยก็จะเป็นลำโพง FR ให้เราปรับเอฟเฟกต์ได้ด้วยนะครับซึ่งบางคนก็งงเนาะว่าตู้ F5R เนี่ยจำเป็นจะต้องใส่แอมป์มาด้วยหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าคืออย่างเจ้าบางเจ้าเนาะผมยกตัวอย่างเช่น Lightsix เนี่ยโอเคเขาอาจจะไม่ได้ใส่ preamp มาแต่เขามีแคปซิมไว้ให้เราใช้งานเรียกได้ว่าก็มีความยืดหยุ่นนะครับในการใช้งานเราอาจจะไปออนเอฟเฟกต์แล้วก็ใช้แคปที่เขาแต่ตัวนี้เนี่ยคือแถมตัวจำลองโมเดลแอมป์มาให้เราเลยเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมีเอฟเฟกต์เป็นมัลติเอฟเฟกต์ที่จำลองแอมป์ไปเลยอย่างเดียวก็ได้เราอาจจะมีเอฟเฟกต์ก้อนแล้วเรามาใช้ preamp ในนี้ก็ได้อีกด้วยเช่นกันครับต่อมาก็จะมีหนอบเกนครับตัวนี้ก็คือเร่งสัญญาณนะครับให้มันแตกเยอะยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเล่นเสียงคีย์เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มเขาเรียกว่าเหมือนเพิ่มเกนเนี่ยเมคอัพให้ซาวด์มันดังขึ้นหรือว่าจะแข็งตู้ก็คือเกนสุดได้เลยต่อมาก็จะมีปุ่มโทนครับก็จะทำงานคล้ายๆกับในเอฟเฟกต์ก้อนเนาะถ้าเกิดว่าโทนเนี่ยปรับลดมานะครับมันจะมีเสียงที่ทุ้มและแหลมจะหายไปแต่ถ้าเกิดว่าเราหมุนจนสุดเนี่ยเสียงแหลมก็จะเยอะขึ้นเสียงทุ้มก็จะน้อยลงอันถัดมาครับนี่คือปุ่มมอดครับคือปุ่มมอดเนี่ยเขาจะมีเอฟเฟกต์ให้เราใช้งานกันถึง3ตัวครับคือเวลาเราหมุนเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นข้อๆเนาะว่าถ้าอยู่ในเลนส์แรกเนี่ยมันจะเป็นปริมาณความมากน้อยของเอฟเฟกต์ตัวแรกแล้วก็จะเป็นตัวที่2ตัวที่3ไปเรื่อยๆและในส่วนของตัวสเปซเนี่ยก็คือจะมีรีเวิร์บด้วยแล้วก็มีดีเลย์ด้วยนะครับก็มีให้3ซาวด์ไว้ให้เราใช้งานนะครับปุ่ม
สุดท้ายเนี่ยเป็น Master ครับคือปรับความดังเบาเนี่ยแหละโดยถ้าเกิดว่าใครนำไปปรับกับ Multi Effect เนี่ยผมจะแนะนำว่าที่ตัว Multi Effect เราเองอาจจะเปิดเยอะประมาณนึงอาจจะสักครึ่งนึงหรือว่าสัก 70% นะครับแล้วก็ค่อยมาปรับเลเวลที่ตัวลำโพงเนี่ยคือท้ายสุดนะครับตามความดังที่เราต้องการเลยแล้วก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องครับส่วนด้านหลังเมื่อกี้ USB Type C เนี่ยผมเล่าไปแล้วเนาะมันก็จะมีช่อง Headphone แล้วก็มีช่อง aux in นะครับสำหรับใครที่โอเคอาจจะไม่ได้ต่อกับมือถืออาจจะต่อกับคอมพิวเตอร์ปล่อยเสียงมาอันนี้ก็คือรองรับนะครับช่องต่อต่างๆเนี่ยที่มีมาให้ก็ครบครันเลยทีเดียวครับในส่วนของดีไซน์ตู้นี้นะครับถือว่าไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มากนะครับและวัสดุเนี่ยคล้ายๆกับพลาสติกโพลิเมอร์เนาะมีความแข็งแรงนะครับและหน้ากากก็จะมีวัสดุที่เป็นเหมือนโลหะนะครับเป็นตะแกรงแบบนี้ก็แข็งแรงเลยทีเดียวป้องกันดอกลำโพงเนี่ยยุบแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีกิฟต์จับแบบนี้นะครับใครอยากจะพกพาไปซ้อมด้วยนะครับก็ไม่ได้เกะกะอะไรมากมายครับเมื่อเราซื้อตู้แอมป์ตู้นี้นะครับเขาก็จะแถมสาย 3.5 มาให้นะครับสำหรับต่อผ่าน aux in เนาะแล้วก็อีกอันนึงครับก็จะเป็นสาย USB Type A to Type C นะครับสำหรับใครที่โอเคอาจจะไปต่อกับมือถือหรือว่าไปต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครต่อกับมือถือเนี่ยอาจจะต้องหาหัวแปลงนิดนึงเนาะในด้านของ USB Type A นะครับโอเคครับหลังจากที่ได้ฟังสเปคไปนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะไปฟังเสียงในการที่เราจะทดสอบนะครับกับเอฟเฟกต์5 รุ่นนะครับที่เป็นยอดฮิตที่ผมได้เกริ่นไว้ต้นคลิปนะครับ M-Wave Tank G 1 ก้อนนะครับ Welton ที่เป็น GP5 ก้อนเล็กๆเนาะแล้วก็จะมี Moer GS 1000ต่อมาก็จะเป็น Hotone Ampilo 2และตัวสุดท้ายเนี่ยพลาดไม่ได้เลยครับกับ Neural Nano Cortex ครับ
โอเคครับหลังจากที่ได้ลองเอฟเฟกต์ไปทั้ง5รุ่นเรียกได้ว่าการตอบสนองเนี่ยถือว่าทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะปรับจูนเอฟเฟกต์ตัวนั้นๆต่างๆเนี่ยได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับแต่เมื่อเราลองในโหมด F5R แล้วเนาะเรามาลองในส่วนของเสียงที่เขามีมาให้กันดีกว่านะครับว่าตัวแอมป์ที่เขามียัดมาให้เนี่ยมันทำงานเป็นยังไงบ้างและเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยเสียงจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับก็จากที่ผมได้ลองซาวนะครับกับการเล่นมัลติเอฟเฟกต์ต่างๆรวมถึงได้ลองเล่นเสียงในตู้ของเขาเนี่ยก็มองว่าตู้นี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับในราคาที่แบบไม่เกิน 2,000 เราสามารถที่จะปรับเอฟเฟกต์ได้ด้วยรวมถึงบางทีโอเคไม่สะดวกที่จะหยิบเอฟเฟกต์เนี่ยมาต่อนะครับแค่ต้องการซ้อมนะครับให้มันแบบ
สะดวกสบายตัวนี้เนี่ยก็มีเอฟเฟกต์และตู้แอมป์สามารถที่จะใช้งานได้ทันทีทันใดเลยนะครับและเขายังจะยัดฟีเจอร์ที่แบบเรียกได้ว่าคุ้มมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดเพลงผ่านบลูทูธตู้เนี้ยมันเป็นลำโพงฟูลเลนด้วยเนาะเพราะฉะนั้นการที่เราเปิดเพลงเนี่ยเสียงเพลงต่างๆที่เราเปิดออกมาเนี่ยคือเขาขับได้เต็มย่านแน่นอนเนาะไม่จำเป็นที่เราจะต้องซื้อไว้เล่นแค่กีตาร์อย่างเดียวนะเราสามารถที่จะใช้เป็นลำโพงเปิดเพลงเมื่อแบบโอเคมีเพื่อนๆมาจัดปาร์ตี้กันก็คือเปิดเพลงฟังได้ด้วยนะครับและเขาเองก็ยังมีตัว OTG ที่เอาไว้ต่อกับมือถืออัดเสียงผมมองว่าตู้เนี้ยมันค่อนข้างที่จะครอบคลุมการทำงานหลายแบบปรับซาวด์ได้เล่นกับตัวมันเฉยๆก็ได้เปิดเพลงฟังก็ได้แถมยังเป็นอินเทอร์เฟซอัดเสียงสำหรับใครที่อยากทำคอนเทนต์ตู้เนี้ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตู้จบเลยก็ว่าได้ครับในราคาไม่เกิน 2,000 สำหรับใครนะฮะที่สนใจ M-Wave SP100 ก็ติดต่อ CT Music Shop ได้เลยครับ